ไม่กี่วันคำพุ่นรวมมิตรสิมาเสียงอีสานเดอลาทั้งศิลปินผู้ไทยวงเสียงดี61รุ่งที่ว่าดังไกลทั้งบอยสิริชัยแอนอรดีกลมใจเกินร้อยแถวเผาแสงทองประถมบันเทิงศิลป์วงสาวน้อยก็ฟินรัตนศิลป์ก็มาบ่อยระเบียบวาทศิลป์เพชรละเพลินเก็บใจคอยอีสานนครศิลป์วงบ่อน้อยสารเล่าบันเทิงศิลป์ก็มานำปัจจัย